อนุกรมชนิดถัดมานะครับก็เราจะเรียกว่าเป็น alternating series นะครับภาษาไทยใช้คำว่าเป็นอนุกรมสลับนะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าเรามีลำดับนะครับ an อยู่นะฮะแล้วก็ an ตรงนี้นะครับจะเป็นบวกเสมอนะฮะอนุกรมสลับก็คือการเขียน a1 ลบ a2 บวก a3 ลบ a4 นะครับคำว่าสลับตรงนี้ก็คือสลับเครื่องหมายนะครับมันจะเป็นบวกสลับลบบวกสลับลบแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเราจะเรียกว่าเป็นอนุกรมสลับนะครับทีนี้การลู่เข้าของอนุกรมสลับนะครับเขาบอกว่ามันจะต้องมีเงื่อนไขอยู่ทั้งหมด2เงื่อนไขด้วยกันนะครับอันแรกก็คือan บวก1จะต้องมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ an นะครับสำหรับทุกๆ n นะก็คือว่าขนาดของไอ้เจ้าพจน์ถัดไปเนี่ยนะครับจะต้องมีขนาดเล็กกว่าหรือเท่ากับ an นั่นเองนะครับแล้วก็ลิมิตของ an เมื่อ n เข้าใกล้ infinity นะครับจะต้องมีค่าเท่ากับ0เราถึงจะได้ว่าไอ้เจ้าอนุกรมตรงนี้นะครับเป็นอนุกรมสลับที่ลู่เข้านะครับทีนี้ถามว่าทำไมนะครับถ้าเกิดว่าเราลองดูจากเส้นจำนวนสมมุติว่าให้ตรงนี้เป็น0นะครับดังนั้น a1 เนี่ยสมมุติว่า a1 อยู่ตรงนี้นะครับทีนี้ a1 ลบกับ a2 เนื่องจากว่า a2 เนี่ยนะครับมีขนาดน้อยกว่า a1 นะฮะดังนั้น a2 ก็อาจจะมีขนาดวิ่งจากตรงนี้มาสู่จุดตรงนี้นะครับดังนั้นจุดตรงนี้ก็จะกลายเป็น a1 ลบกับ a2 ทีนี้พอบวกเข้าไปกับ a3 a3 ก็มีขนาดเล็กกว่า a2 นะครับการที่มันเป็นบวกเนาะก็คือวิ่งไปทางขวานะครับเพราะฉะนั้นสมมติว่า a3 มาตรงนี้นะครับดังนั้นตำแหน่งตรงนี้ก็จะกลายเป็น a1 ลบ a2 บวก a3 แบบนี้นะครับทำให้เราได้ว่าa1 อยู่ตรงนี้นะครับลบ a2 การลบก็คือวิ่งทางซ้ายนะครับบวก a3 ลบ a4 บวก a5 อย่างเงี้ยครับบวกลบไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นทำให้เราได้ว่าไอ้เจ้าค่าของอนุกรมสลับเนี่ยนะครับมันก็คือจะวิ่งซ้ายขวาแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับซึ่งมันจะอยู่ในบริเวณตรงนี้เท่านั้นนะครับการที่มันอยู่ในบริเวณนี้หมายความว่ามันก็ต้องลู่เข้านั่นเองนะครับทีนี้ครับเราก็จะมีทฤษฎีอีกอันหนึ่งครับเมื่อกี้เขาบอกว่าการที่มันจะลู่เข้าจะต้องมีเงื่อนไขอันหนึ่งก็คือว่า an เนี่ยนะครับจะต้องลู่เข้าสู่0นะครับแต่ถ้าเกิดว่า an ไม่ลู่เข้าสู่0นะครับเราก็จะสามารถสรุปได้ทันทีครับว่าไอ้เจ้าอนุกรมสลับตัวตรงนี้นะครับจะเป็นอนุกรมที่ลู่ออกถามว่าทำไมก็คือถ้าเกิดว่าเราพิจารณาไอ้เจ้าพจน์1พจน์ของอนุกรมสลับนะครับภายใต้ absolute เนาะพอมันอยู่ภายใต้ absolute ปุ๊บไอ้เจ้าเครื่องหมายลบ1กำลัง n ลบ1ตรงนี้นะครับก็จะหายไปนะครับเพราะว่า absolute ยังไงก็เอาแต่บวกนะฮะแล้วก็เนื่องจากว่า an ตรงนี้นะครับภายใต้เงื่อนไขว่า an เป็นบวกเสมอนะฮะทำให้เราได้ว่าไอ้เจ้าลิมิตของก้อนนี้นะครับก็คือจะไม่เท่ากับ0นั่นเองนะครับหรือก็คือว่าลิมิตของไอ้เจ้าค่าข้างในตรงนี้นะครับก็จะไม่เท่ากับ0ดังนั้นนะครับไอ้เจ้าลิมิตของพจน์ของอนุกรมนะครับไม่เท่ากับ0เราก็เลยได้ทันทีเลยครับว่าไอ้เจ้าอนุกรมตรงนี้นะครับก็จะลู่ออกนั่นเองนะครับถัดมานะครับก็คือเราจะมาประมาณค่าอนุกรมสลับกันนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเรามีอนุกรมสลับที่ลู่เข้านะครับแล้วก็ลู่เข้ามีค่าเท่ากับ s นะครับค่าของอนุกรมสลับลบกับอนุกรม n พจน์แรกนะครับเนี่ยจะต้องมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ an บวก1เสมอนะครับถามว่าทำไมทฤษฎีอันนี้ถึงจริงนะครับก็คือถ้าเราลองวาดเส้นจำนวนดูนะครับตรงนี้เป็น0ตรงนี้เป็น a1 นะครับแล้วก็สมมติว่าตรงนี้เป็นผลบวกของ2พจน์แรกนะครับก็คือเป็น a1 ลบกับ a2 นะแล้วก็สมมุติว่าตำแหน่งตรงนี้คือค่าจริงนะครับก็จากจุดตรงนี้นะครับบวกเข้าไป1พจน์ก็ได้ค่าของ a1 ออกมานะครับบวกเข้าไป2พจน์ก็จะได้ค่าตรงนี้ออกมานะฮะทีนี้สมมุติว่าถ้าเราต้องการดูค่า s ลบ s1 ก่อนนะครับ s ลบ s1 s1 ก็คือ a1 นั่นเองนะฮะดังนั้นตำแหน่งตรงนี้นะครับก็คือเป็น s ลบกับ s1 นะฮะซึ่งเราจะเห็นได้ว่าไอ้เจ้าระยะ s ลบ s1 ตรงนี้เนี่ยนะฮะมันจะน้อยกว่าระยะของ absolute ของ a2 นั่นเองนะครับมันจะน้อยกว่าแน่ๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าระยะ s ลบ s1 เนี่ยมันมากกว่า absolute ของ a2 หมายความว่า a2 จะต้องตกอยู่ในระยะตรงนี้ถูกไหมฮะถ้า a2 ตกอยู่ในระยะตรงนี้การที่มันจะลู่เข้ามันก็ต้องลู่เข้าแล้วก็วิ่งแกว่งอยู่ตรงนี้นะครับนั่นหมายความว่าคำตอบจะต้องอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับซึ่ง
ไม่ใช่นะครับเพราะว่าเราสมมติให้คำตอบอยู่ตำแหน่งตรงนี้การที่มันจะได้คำตอบอยู่ตำแหน่งตรงนี้ได้เนี่ยนะครับแสดงว่าจาก A1 เนี่ยครับวิ่งไปทางซ้ายมันต้องวิ่งผ่านไอ้เจ้าค่า s ผ่านคำตอบจริงๆแน่ๆนะครับดังนั้นเราก็เลยได้ไอ้เจ้าสูตรตัวนี้ออกมานะครับก็คือเป็น s ลบกับ sn นะครับซึ่งคือเป็นผลบวก n พจน์แรกนะครับจะต้องมีขนาดน้อยกว่า an บวก1เสมอนะครับ